ก็เมตตาธรรมบารมีวันนี้ครูบาอาจารย์ทั้งสองคณะทั้งสองฝ่ายวัดบ้านวัดป่าได้มาฟังตามรอยฟังธรรมตามรอยหลวงปู่ทางภาคภาษาไทยภาษาพื้นเมืองเนาะหลวงปู่เพิ่นอยู่ภาคเหนือ11 ปีเพิ่นมอบภาระในการอบรมโยมให้กับหลวงปู่วิริยังสิรินทโรให้ไปตั้งการเรียนการสอนสมาธิท่านมีญาณได้เล็งเห็นว่าในอนาคตจะเกิดปัญหาในเรื่องของการสอนธรรมะนะครับมันแตกต่างออกไปแยกออกไปก็เลยมอบหมายเห็นการแล้วข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นหมู่เฮาที่สนใจจะศึกษาและปฏิบัติด้วยเหมือนที่องค์เทศท่านได้กล่าวไว้ต้องปฏิบัติได้หันผลกับตัวเก่ามันถึงจะได้เกิดศรัทธาเกิดวิริยะเรียกว่าอินทรีย์ขึ้นมาอย่างเข้มแข็งเราก็จะได้ช่วยกันทำบำรุงพุทธศาสนา